ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเทรดด้วยตัวของ Trendline ร่วมกับอินดิเคเตอร์ยอดนิยมอย่าง Stochastic ในการเทรด Forex ทองคำแล้วก็คริปโตสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ทุก Time Frame นะครับรายละเอียดเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีการตั้งค่าในส่วนของ Trendline แล้วก็การตั้งค่า Stochastic ซึ่ง Stochastic ที่ผมใช้ในวันนี้ไม่ใช่ Stochastic ธรรมดา แต่จะเป็น Stochastic ตัวใหม่ของ TradingView ซึ่งให้ผลลัพธ์ได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากกว่าเดิมนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดูองค์ประกอบของระบบเทรดนี้กันระบบเทรดนี้ในตัวอย่างผมจะใช้ในส่วนของ Euro USD Time Frame 1ชั่วโมงเป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าใครเทรดตัวอื่นก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันในส่วนแรกสุดที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของตัว Trendline Trendline คืออะไร Trendline ก็คือเส้นที่เอามาเชื่อมต่อจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดในกราฟเข้าด้วยกันทำให้เราเห็นแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรอย่างในตัวอย่างนะครับมันจะมี Trendline ทั้งหมด2ประเภทก็คือ1 Trendline ในด้านของขาขึ้นนั่นก็คือตอนที่ราคาลงมาทดสอบ มันก็จะมีจุดต่ำสุดเกิดขึ้น ซึ่งเราก็จะเชื่อมต่อจุดพวกเนี้ยเข้าด้วยกันด้วย Trendline Trendline ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นในส่วนของแนวรับนั่นเอง ป้องกันไม่ให้ราคาลงไปต่ำกว่า Trendline ได้ และอีกแบบหนึ่งก็คือในส่วนของ Trendline ขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาวิ่งมาโดนปุ๊บก็จะเด้งกลับออกไป วิ่งมาโดนก็จะเด้งกลับออกไป แบบนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Trendline ขาลง ซึ่งหน้าที่ของมันก็จะทำหน้าที่เหมือนตัวของแนวต้านป้องกันไม่ให้ตัวของราคาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปอยู่ทางด้านบนได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่เราใช้กันเรามาเริ่มต้นด้วยการตีเส้น Trend Line การตีเส้น Trend Line เนี่ยหลายๆท่านก็มองจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณตีเส้น Trend Line ผมใช้ในส่วนของ TradingView ให้คุณย่อกราฟมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับย่อกราฟมาประมาณนี้ก็ได้สิ่งที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยคุณจะเห็นจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดค่อนข้างที่จะชัดเจนอย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้เลยว่าจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่สำคัญเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเมื่อเราได้จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดตรงนี้เนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยตัวของเส้นในส่วนของ TradingView ในการตีนะครับ ซึ่งตรงนี้วิธีการตีส่วนมากแล้วเราก็จะให้โดนจุดสัมผัสเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแนวโน้มของเรานะครับอันนี้ก็คือเส้นที่1เราก็ตีตรงนี้นะต่อไปก็จะมีในส่วนของ Trendline อีกอันหนึ่งอยู่ประมาณนี้อย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดว่าแนวTrendline เอียงลงแบบนี้แสดงว่าตอนนี้แนวโน้มที่เราเห็นนั้นมันเป็นในส่วนของขาลงเพราะฉะนั้นเราก็จะมองทางด้านของเซลล์นะครับไม่ได้มองทางด้านของบ่าย ตัวของ Trendline ใน1แนวโน้มก็อาจจะมีหลายเส้นก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดมีการทำเรียงตัวกันอย่างไรบ้างอย่างตรงเนี้ยอันล่าสุดตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าเราตีเส้น Trendline ได้2เส้นซึ่งแต่ละเส้นก็มีความสำคัญเหมือนกันนั่นก็คือทำหน้าที่เป็นในส่วนของแนวต้านถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปได้เราก็จะต้องดู Trendline เส้นที่2ของเราตรงนี้นั่นเองเส้นที่1เส้นที่2นะเส้นที่1มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปได้เราก็จะไปดูเส้นที่2ต่อซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อมันไม่สามารถทะลุเส้นที่2ได้มันวิ่งกลับมาด้านล่างปรากฏว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกลับไปที่แนว1ได้พอมันกลับไปที่แนว1ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้เป็นลายเส้นที่1ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไรแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะลบทิ้งไปได้เลยอันนี้ก็คือวิธีการตี Trendline แบบง่ายๆหาจุดสัมผัสให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในส่วนของขาลง ส่วนของขาขึ้นก็เช่นเดียวกัน เราก็ซูมชาร์ตออกมา ขยายชาร์ตออกมาให้มันไกลๆหน่อย แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ตีเส้นเลย อันนี้ก็คือตัวของเส้น Trendline ในด้านของขาขึ้น หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีการสัมผัสกับตัวของราคาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนแนวรับนั่นเองทุกครั้งที่ราคามาโดนตัวของ Trendline เราจะคาดหวังว่าราคาเนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นไป
เพราะว่าการตีเส้นของเราจะเห็นว่าความชันมันเป็นในส่วนของขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองทางด้านบ่ายเท่านั้นเราจะไม่มองทางด้านเซลล์เด็ดขาดก็เป็นกฎหลักๆที่ใช้คือ1ตีเส้นก่อนนะครับว่าตอนนี้มันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงอันที่2ที่เราจะทำเนี่ยก็คือรอให้ราคาเนี่ยรอกลับมาที่เส้นนั่นเอง2ตัวนี้ก็เป็นหลักในการใช้ Trend Line ของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำพอตีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดพวกเนี้ยก็คือจุดที่เราต้องการที่จะเข้าแต่เราจะเข้าได้อย่างไรล่ะในเมื่อเอ่อเราอาจจะดูในเรื่องของ Price Action ไม่เก่งหรือว่าบางคนก็ไม่ถนัดในเรื่องของการที่จะต้องดูตัวของกราฟแท่งเทียนเพราะฉะนั้นก็จะมีอีกตัวที่จะเข้ามาช่วยเรานั่นก็คือในส่วนของ Stochastic แต่ Stochastic ตัวเนี้ยไม่ใช่ Stochastic ตัวธรรมดาทั่วไปพื้นฐานที่เราใช้กันมาเนิ่นนานนะครับตอนนี้ตัวของ Stochastic มันมีการปรับปรุงชื่อ Stochastic ผมเรียกเรียกย่อๆว่า STOCH แล้วกัน Momentum นะครับ Momentum Index ซึ่งตรงเนี้ยมันจะดีกว่า Stochastic ธรรมดาในเอกสารของเขาของ TradingView ที่ออกตัวของ Stochastic Momentum Index ออกมาเนี่ยเขาก็อ้างว่าตัว Stochastic ตัวใหม่ที่เป็นชื่อ Momentum Index สามารถที่จะทำงานได้ดีกว่าตัวของ Stochastic ธรรมดาเพราะว่าเขามีการคำนวณวอลลุ่มเข้าไปด้วยแล้วก็มีในการหาค่าเฉลี่ยในเรื่องของเวลาเข้าไปด้วยซึ่งตัวเนี้ยจากที่ผมได้ทดลองใช้ก็รู้สึกว่าจะแม่นกว่าตัวธรรมดาพอสมควรเหมือนกันเราก็เอามาใส่กราฟนะครับพิมพ์เข้าไปคำว่า STOCHA แบบนี้ก็ขึ้นมาละเลือกตัวแรกเลยนะครับ Stochastic Momentum Index ตอนนี้มันยังขึ้น New หรือว่าเป็นของใหม่อยู่แต่ในอนาคตก็จะไม่มีตัวอักษร New ตัวนี้แล้วนะโอเคเราก็เข้ามาใส่ในกราฟเลยค่าพื้นฐานที่เขาตั้งมาให้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ K% Range อยู่ที่10ตัวของ D% Range อยู่ที่3และ EMA Range อยู่ที่3เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีสีมาตรฐานที่เขาตั้งมาให้เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบตัวของ Stochastic ตรงนี้กันว่ามีอะไรบ้างตัวของ Stochastic Momentum Index ก็จะมีทั้งหมด4-5ส่วนด้วยกันนั่นก็คือตัวของเส้น Moving Average ที่เราเห็นในกราฟตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ Moving Average เนี่ยมีการตัดลงแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มมันเป็นในส่วนของขาลงถ้ามีการตัดขึ้นแนวโน้มก็จะเป็นในส่วนของขาขึ้นทำงานเหมือนตัวของ Moving Average ธรรมดาที่เราวางไว้ตรงราคาเช่นเดียวกันมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับตัวของ Moving Average นั่นก็คือบอกทิศทางแนวโน้มว่าตอนเนี้ยราคาเป็นในส่วนของขาขึ้นหรือว่าขาลงค่ามาตรฐานที่เขาให้มาก็คือในส่วนของ3นั่นเองต่อมาก็จะมีส่วนที่2ก็คือโซนทั้ง3โซนด้านบนเราจะเรียกว่าตัวของ Overbought นั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาโซนด้านบนได้แสดงว่าตอนนี้มีแรงขายมากเกินไปและอาจจะเกิดการกลับตัวของราคาเกิดขึ้นได้และโซนด้านล่างเขาเรียกว่าตัวของ Oversold นั่นก็คือมีแรงขายมากเกินไปและอาจจะเกิดการกลับตัวของราคาเป็นในด้านของขาขึ้นได้เช่นเดียวกันส่วนที่3ก็คือเราจะเอา2ส่วนเนี้ยมาประกอบกันนั่นก็คือตัวของ Moving Average มันจะขึ้นไปในโซนของ Overbought หรือว่าแรงซื้อมากเกินไปแล้วตกลงมาข้างล่างเมื่อตกลงมาข้างล่างเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ราคาน่าจะเกิดการกลับตัวขึ้นจริงๆแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูในกราฟคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะแสดงแบบนั้นเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดว่าราคาของ Moving Average มันตัดขึ้นด้านบนแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เข้าไปในโซนตรงกลางนะครับนั่นก็คือระหว่าง30-70ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตอนเนี้ยน่าจะเกิดในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Stochastic ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับราคาแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับคู่เงินอื่นที่ไม่ใช่ Euro USD 1ชั่วโมงคุณก็ต้องเช็กด้วยว่าตัวของ Stochastic ของคุณเนี่ยเมื่อมันมีตัวของ Overbought Oversold เกิดขึ้นและตัวของราคาเนี่ยมันเป็นไปตามนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะบางครั้งตัวของ Stochastic ก็อาจจะ
ต้องการการตั้งค่าใหม่เพื่อที่จะทำให้ตัวของ Stochastic เองทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์แล้วก็ Time Frame ด้วยนะครับลองเอาไปเล่นดูเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขาขึ้นกันก่อนแล้วกันในส่วนของขาขึ้นนะครับสมมุติว่าตอนเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเส้นตัวของแนวโน้มของเราอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาเป็นในส่วนของขาขึ้น สิ่งที่เราคาดหวังก็คือทุกครั้งที่ราคามาทดสอบที่ตัวของ Trend Line มันต้องดีดตัวกลับไปในด้านของ Buy นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูจากในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคากำลังมาทดสอบที่เส้นของ Trend Line อยู่และ Stochastic ก็อยู่ในโซนของ Oversold ซึ่งตรงนี้เรายังเข้าเทรดไม่ได้นะครับเราต้องรออีกแป๊บหนึ่งให้ตัวของ Stochastic หรือว่าเส้น Moving Average ของ Stochastic เนี่ยเลยขึ้นไปในโซนของ30ก่อนทำไมถึงต้องรอเพราะว่าการที่มันเกิด Overbought หรือว่า Oversold เกิดขึ้นไม่ได้หมายความว่าราคามันจะกลับตัวในทันทีส่วนมากแล้วคุณก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปในโซนที่เป็นอยู่ตรงกลางตรงนี้ซึ่งบ่งบอกว่าตอนเนี้ยทิศทางมันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วการที่มันเข้า Overbought Oversold มันอาจจะเข้าอยู่ได้นานก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็รอเวลานะครับอย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Stochastic มีการตัดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นแท่งเทียนที่มันตัดขึ้นก็คือตัวของแท่งนี้ประกอบกับตัวของแนวรับของ Trend Line ที่สามารถที่จะป้องกันราคาในการตกลงมาได้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยโดยที่เราจะ buy นะครับโดยที่เราจะตั้งตัวของ Stop Loss ไว้ด้านล่างจุดต่ำสุดที่เรามองเห็นสักนิดหนึ่งแล้วก็ราคาปิดเราจะอยู่ประมาณจุดสูงสุดของกราฟตรงนี้นะครับเพราะว่ามันย่อลงมาจากตรงนี้ได้นะครับย่อลงมาปุ๊บสิ่งที่เราคาดการณ์ก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดขาขึ้นต่อไปอย่างต่ำๆที่มันจะไปได้เนี่ยก็คือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะถึงหรือเปล่าก็อย่างที่เห็นในกราฟนะครับราคาเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดแล้วก็สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้ส่วนในส่วนของตัว Trend Line ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตัวของจุดต่ำสุดมันก็ยังทำหน้าที่ได้ดีของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Trend Line ก็ยังเป็นในส่วนของขาขึ้นเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะรอดูว่าจะมีตัวอย่างต่อไปหรือเปล่า ในตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามาทดสอบที่เส้น Trend Line อีกครั้งหนึ่งแล้วอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตัวของ Stochastic เนี่ยก็เข้าสู่โซน Oversold หรือว่ามีแรงขายมากเกินไปเตรียมพร้อมที่จะดีดขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรอเนี่ยไม่ใช่ว่ามันทดสอบ Trend Line เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราจะเข้าเทรดได้เลยแต่เราให้รอให้ตัวของ Stochastic เนี่ยเลยในส่วนของโซน40ตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ ต้องเลยโซนนี้ขึ้นไปก่อนถ้าเกิดว่าเลยโซนนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นน่าจะเป็นจริงแล้วจากขาลงมาทดสอบ Trend Line เลย40ปุ๊บแนวโน้มขาขึ้นน่าจะเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยคุณก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ราคามันเลย40ก็คือในส่วนของแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าบายทันทีที่แท่งปิดรอแท่งเทียมปิดจะดีกว่านะอย่าเพิ่งรีบเข้าแล้วก็ตั้ง Stop Loss ไว้ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นส่วน TP ก็จะอยู่จุดสูงสุดที่เราเห็นในกราฟนั่นเองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นขาขึ้นจริงๆอย่างต่ำๆมันต้องทดสอบจุดสูงสุดได้ซึ่งตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ ในส่วนของขาขึ้นตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงมาทดสอบที่ตัวของเป็นไลน์ให้เราดูStochastic เป็นหลักแล้วก็สามารถที่จะเข้าเทรดตามแนวโน้มขาบายได้เลยในส่วนของ Stochastic ที่เป็น Overbought ตรงนี้เราจะไม่สนใจเพราะว่าแนวโน้มหลักของเราเป็นขาขึ้น
การที่เราจะไปเข้าตัวของ Overbought แล้วก็หวังทางด้านเซลล์เนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะยากไปด้วย ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของแนวโน้มขาลงกันนะครับหรือว่าการเทรดเพื่อที่จะเซลล์ราคาลงไปโดยคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยน่าจะลงไปต่ำกว่าเดิมนั่นเองตอนนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการตีเส้นของเราก็จะตีเส้นเทรนไลน์ในด้านของขาลงนั่นเองอย่างที่เห็นว่ามันอาจจะเลยไปสักนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ตีเส้น Trend Line ไว้โดยที่ให้จุดสัมผัสเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้พอเราได้ Trend Line เสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Stochastic เนี่ยเข้าสู่ในโซนของ Overbought เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยลงมาต่ำกว่า40ด้านบนนะครับรอให้ราคาลงมาต่ำกว่าเส้นนี้นะถ้าเกิดว่าราคาลงมาต่ำกว่าเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยตัวของ Moving Average ลงมาต่ำกว่าเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้ทันทีอย่างในตัวอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Trend Line มันก็จะเป็นแค่บริเวณเท่านั้นเอง มันไม่ได้ว่าเป็นในส่วนของเส้นที่ไม่สามารถที่จะผ่านไปแบบคอนกรีตอะไรแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเทรดเราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ามันจะทดสอบ Trend Line เนี่ยแต่มันอาจจะเลยขึ้นไปสักหน่อยก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวของ Stochastic นะครับมีการแจ้งสัญญาณลงมาซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากในกราฟก็จะประมาณตัวนี้ซึ่งเป็นแท่งในส่วนของขาขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ Stochastic ในการเทรดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าได้ทั้งแท่งฟ้าหรือว่าแท่งแดงแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำก็คือหลังจากที่มันทำตัวของราคาต่ำกว่า40ลงมาได้เมื่อไหร่ตัว Moving Average ใน Stochastic ต่ำกว่า40ลงมาได้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าเจอแท่งฟ้าแบบนี้คุณยังไม่ต้องเข้าก็ได้ คุณรอให้เกิดแท่งแดงแล้วคุณค่อยเข้า แบบนี้ก็จะเป็นการเทรดตามแนวโน้มที่ดีกว่าที่เราจะไปเข้าตอนที่ราคามันกำลังวิ่งขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าตัวของราคามันวิ่งลงแล้วเราต้องการที่จะเซลล์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะทำกำไรได้ดีกว่านั่นเองไม่ต้องกลัวว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นไปต่อเราก็ตั้ง Stop Loss อยู่ตรงนี้นะครับและเหมือนเดิมก็คือเป้าหมายเป็นในส่วนของจุดต่ำสุดที่เราเห็นนั่นเองอย่างที่บอกแนวโน้มขาขึ้นเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วส่วนแนวโน้มขาลงถ้าเกิดว่ามันเป็นขาลงจริงอย่างต่ำๆมันต้องไปทดสอบที่จุดต่ำสุดได้นะครับเรามาดูกันว่าถึงหรือเปล่าตรงนี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วแล้วก็มาถึงจุดต่ำสุดที่เราตั้งเอาไว้แล้วต่อไปเรามาดูอีกนะครับว่ามันจะมีให้เทรดอีกไหม เมื่อมาถึงตรงนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราจะปรับ Trendline สักนิดหนึ่งนะครับเมื่อเวลาผ่านไปตัวของราคาคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีการปรับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเส้น Trendline ของเราก็จะปรับตามจุดสูงสุดที่เราเห็นมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เหมือนกับเมื่อกี้เลยนั่นก็คือตัวของราคาเนี่ยไปอยู่ในโซนของ Overbought หรือว่ามีแรงซื้อมากเกินไปและเมื่อต่ำลงกว่า40เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้ทันที ซึ่งแท่งที่ลงต่ำกว่า40ก็คือแท่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าเซลล์แต่ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้เข้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของจุดต่ำสุดที่เราต้องการให้เป็นในส่วนของเป้าหมายมันอยู่ใกล้เคียงกับราคาเข้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะทำกำไรได้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของ Risk to Reward Ratio เอาซึ่งจะถึงหรือว่าไม่ถึง ก็ไม่แน่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะรอต่อไปนะครับ ตรงนี้อย่างที่คุณเห็นว่ามันก็ยังจะเป็นในส่วนของขาลงอยู่ แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันเลยขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีการปรับตัวลงมา ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ เพราะเราถือว่าตัวของ Trend Line เนี่ยมันเป็นแค่ตัวของบริเวณเท่านั้นเอง ซึ่
ซึ่งบ่งบอกถึงแนวโน้มว่าตอนเนี้ยแนวโน้มมันเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับถึงแม้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะเลยในส่วนของ Trend line ไปค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราเซลล์ที่ตัวของ Stochastic ตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เล่นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าลองในการเข้าเทรด เราก็เข้าช็อตนะครับเมื่อตัวของ Stochastic เนี่ยมีการตัดลงต่ำกว่า40 Stop Loss ก็อยู่ด้านบนส่วนเป้าหมายก็อยู่ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นอย่างตรงเนี้ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันสามารถที่จะลงมาถึงเป้าหมายได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Stochastic Momentum Index ตัวใหม่ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์ไหนหรือว่าคู่เงินไหน Time Frame ไหน คุณก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าค่าที่คุณตั้งกับตัวของราคามันสะท้อนกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ค่าพื้นฐานแล้วปรากฏว่าราคาเนี่ยพอมันขึ้น Overbought แล้วมันตัดลงมาปรากฏว่าราคามันไม่ตามลงไปด้วยสิ่งที่คุณทำได้ก็คืออะไรคือคุณต้องเปลี่ยนค่าตัวของ Stochastic ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิดีโออธิบายตัวของ Trendline ร่วมกับ Stochastic ที่ใช้งานได้อย่างง่ายๆแล้วก็ใช้งานได้หลาย Time Frame ถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม Cooling Effect กันด้วยแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ